บ่ายวันที่ 9 กันยาปี 1912 จิมลอฟคุณตาของปู่เมื่อยังเด็กนั้นเร่งฝีเท้าไปดูรถไฟสายมอนทรีออลแล่นไปเมืองบัฟฟาโลรัฐนิวยอร์กตามเคยภาพชายผมสีเงินใส่เสื้อคลุมยาวโบกมือให้กับเขาจากรถไฟนั่นจิมได้เห็นจึงตะลึงจนร่วงจากรั้วที่นั่งอยู่ชายที่จิมเห็นบนรถไฟในวันนั้นจะเปลี่ยนชีวิตเขาและชีวิตมนุษยชาติไปตลอดกาลคุณตาจิมปูเทียดหนูไม่มีโอกาสได้พบพระอับดุลบาฮาแต่พระชนชีพพระองค์เป็นแบบอย่างแก่เราและเรื่องราวของพระองค์เริ่มที่ตะวันออกไกลโพ้นในอาณาจักรเปอร์เซียพระอับดุลบาฮาประสูติที่เมืองเตหะรานพระบิดามารดาพระบาฮาอุลลาและท่านนาวาบทรงรักพระองค์ยิ่งโดยตอนประสูติได้รับพระนามว่าอับบาสซึ่งแปลว่าสิงโตคืนเดียวกันที่พระอับดุลบาฮาประสูติพ่อค้าหนุ่มในเมืองชีราสประกาศว่าได้เวลาที่โลกตื่นตระหนักทางจิตวิญญาณแล้วนี่คือรุ่งอรุณของยุคแห่งสันติและความเป็นธรรมตามที่หลายศาสนาของโลกทำนายไว้พระองค์ทรงพระนามว่าพระบ๊อบซึ่งหมายถึงประตูในภาษาอาหรับคำสอนของพระบ๊อบได้รับการขานรับจากพระบาฮาอุลลาท่านนาวาบและคนนับแสนที่ได้แรงบันดาลใจจากแนวคิดใหม่ที่เชื่อว่าศาสนาคือหนทางสถาปนาความเป็นหนึ่งของพระเจ้าความเป็นหนึ่งของมนุษย์และความเป็นหนึ่งของศาสนาพระบ๊อบทรงประกาศภารกิจการแผ่วทางสู่พระผู้นำข่าวสารองค์ใหม่ผู้ยิ่งใหญ่กว่าพระองค์เองเจ้าหน้าที่ของรัฐและนักบวชส่วนใหญ่หวั่นเกรงว่าจะสูญเสียอำนาจจึงลุกฮือเพื่อหวังดับแสงสว่างของศาสนาใหม่นี้และปี 1850 พวกเขาตัดสินใจประหารองค์พระบ๊อบการมุ่งทำลายล้างนี้ทำให้สาวกนับหมื่นถูกสังหารเพราะความเชื่อของเขาแม้พระบาฮาอุลลาทรงสืบเชื้อสายตระกูลอันสูงศักดิ์แต่กลับถูกขังคุกหลุมดำน่ารังเกียจในเตหะรานพระอับดุลบาฮาและครอบครัวสูญสิ้นทุกสิ่งเฝ้ากังวลถึงชะตากรรมของพระบาฮาอุลลาทุกนาทีระหว่างนี้ท่านนาวาบพระมารดาของพระองค์ถึงกับต้องแบ่งแป้งใส่กำมือลูกๆเพื่อประทังชีวิตเมื่อไม่มีอาหารอื่นใดขณะทรงทรมานจากโซ่หนักอึ้งจนทิ้งรอยแผลเป็นบนพระวรกายตลอดพระชนชีพพระบาฮาอุลลาทรงได้รับทราบพระประสงค์จากพระเจ้าซึ่งเป็นการเรียกร้องจากสวรรค์ให้ทรงลุกขึ้นประกาศแก่ทุกคนบนโลกถึงรุ่งอรุณใหม่ของมวลมนุษยชาติครอบครัวร่ำไห้โล่งอกเมื่อพระบาฮาอุลลาได้รับอิสรภาพแต่พระเจ้าชาทรงเนรเทศพระองค์และครอบครัวจากเปอร์เซียชั่วกาลนานพระอับดุลบาฮาซึ่งมีอายุเพียง 9 พรรษาทรงเป็นบุคคลแรกของโลกที่ตระหนักว่าพระบาฮาอุลลาคือพระศาสนทูตของยุคนี้พระองค์จะทรงเป็นเกราะกำบังพระบาฮาอุลลาทรงเลือกใช้พระนามอับดุลบาฮาหมายถึงผู้รับใช้แห่งบาฮาผู้รับใช้พระผู้ทรงความรุ่งโรจน์ทรงดำรงชีวิตเป็นต้นแบบตามคำสอนของพระบิดาพระองค์คือพระผู้ทรงเป็นแบบอย่างพระอับดุลบาฮาทรงใช้เวลาช่วงเยาว์วัยถูกเนรเทศกับพระบาฮาอุลลา
เริ่มจากการจากมาตุภูมิไปยังแบกแดดกลางฤดูหนาวท่านบาฮิเยขนุมพระคณิษฐาจดจำความหนาวและความกล้าของพระเชษฐาได้เสมอพวกเราทุกคนไม่มีเครื่องนุ่งห่มเพียงพอและต้องทนทรมานเมื่อสัมผัสความหนาวเหน็บในระหว่างที่ทรงม้าพระบาทและพระหัตถ์ของพระอับดุลบาฮาบวมและเจ็บปวดเป็นอย่างยิ่งแม้จะทรงเจ็บปวดพระอับดุลบาฮาทรงทำทุกสิ่งเพื่อบรรเทาความทุกข์ของผู้อื่นโดยเฉพาะพระบิดาช่วง10 ปีที่ถูกเนรเทศในแบกแดดพระบาฮาอุลลาห์ทรงปลีกวิเวกไปอยู่เทือกเขาเคอร์ดิสถานเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจที่พระเจ้าทรงมอบแก่พระองค์พระอับดุลบาฮาวัยเยาว์อธิษฐานทุกคืนวันให้พระบิดาหวนคืน2 ปีผ่านไปก่อนพระบาฮาอุลลาห์ทรงดำเนินกลับพระคณิษฐาทรงเล่าว่าพระบิดาของข้าพเจ้าทรงดำเนินเข้ามาในบ้านการพบกันของพระเชษฐากับพระบิดาของพระองค์เป็นภาพที่ตาตรึงใจที่สุดที่ข้าพเจ้าเคยพบมาพระอับดุลบาฮาทรงทิ้งกายลงแทบพระบาทของพระบิดาและพระบาฮาอุลลาห์ทรงกันแสงอยู่เหนือพระบุตรของพระองค์พระอับดุลบาฮาทรงเล่าภายหลังว่ารสชาติขนมปังแห้งๆและอินทผลัมช่วงนั้นหวานยิ่งกว่าอาหารอื่นใดในโลกวันเหล่านั้นที่กระแสเชี่ยวกรากของพระธรรมอันสูงส่งหลั่งไหลมาจากปากกาของพระบาฮาอุลลาห์คืนแล้วคืนเล่าจวบจนรุ่งสางเจ้าหน้าที่รัฐตื่นกลัวเพราะพระบารมีที่เพิ่มทวีจึงเนรเทศครอบครัวพระองค์อีกคราตอนแรกไปอิสตันบูลต่อมาไปเอเดเนที่ซึ่งมีการบันทึกภาพถ่ายของพระองค์เป็นครั้งแรกพระบาฮาอุลลาห์ทรงเริ่มตรัสเป็นในถึงชะตากรรมอันยิ่งใหญ่และสถานะพิเศษยิ่งของบุตรของพระองค์การเนรเทศครั้งสุดท้ายนั้นเลวร้ายที่สุดนั่นคืออักคาเมืองคุกน่ารังเกียจเมื่อกล่าวถึงสภาพเลวร้ายยิ่งของการเดินทางเข้าเมืองอักคาพระคณิษฐาท่านบาฮิเยขนุมทรงจำได้ดีว่าพระเชษฐาห่วงใยเกียรติของสตรีขณะเดินทางเพียงใดในสมัยนั้นไม่มีท่าเทียบเรือผู้โดยสารต้องเดินลุยน้ำเข้าฝั่งผู้ว่าราชการสั่งให้สตรีขี่หลังบุรุษขึ้นฝั่งพระอับดุลบาฮาทรงคัดค้านพระองค์ทรงหาเก้าอี้มาตัวหนึ่งเพื่อใช้เป็นเกี้ยวด้วยความช่วยเหลือของเพื่อนอีกคนหนึ่งพระองค์เองทรงหามบรรดาสตรีเข้าฝั่งช่วงแรกของการถูกคุมขังในปราการบ้างมีสหายเสียชีวิตส่วนที่เหลือต่างล้มป่วยพระอับดุลบาฮาทรงเช็ดตัวคนป่วยป้อนอาหารและพยาบาลพวกเขาพระองค์ไม่ทรงพักจนเมื่อพระอับดุลบาฮาทรงพาเราผ่านพ้นช่วงวิกฤตพระองค์เองทรงเหนื่อยล้าหมดกำลังและล้มป่วยลง2 ปีเต็มที่พระบาฮาอุลลาห์พระอับดุลบาฮาและเหล่าผู้ถูกเนรเทศถูกจองจำในเรือนจำภายในกำแพงเมืองคุกนั่นแม้ในภาวะเช่นนี้ทุกคนกลับรู้สึกปิติสุขใจถึงขนาดที่แต่ละวันพระอับดุลบาฮาจะทรงเรียกนักโทษแต่ละคนให้เล่าเรื่องน่าขันที่เกิดขึ้นคนละเรื่องพวกเขาจะพากันหัวเราะจนน้ำตาไหลอาบแก้มอีกฝากอ่าวเมืองอาคาคือภูเขาคาเมลอันศักดิ์สิทธิ์ที่เฝ้ารอมาหลายศตวรรษเพื่อจะได้เห็นความรุ่งโรจน์ของพระผู้เป็นนายดังที่พระคัมภีร์แต่การก่อนสรรเสริญไว้หลายปีต่อมาความนิยมนับถือในพระบาฮาอุลลาห์ทำให้ข้อจำกัดลดลงพระองค์ทรงดำเนินบนเขาคาเมลกับพระอับดุลบาฮาผู้ทรงเล่าว่าครั้งแล้วครั้งเล่าพระองค์ทรงสรรเสริญพื้นที่หนึ่งบนเขาคาเมลโดยตรัสว่าจุดนี้น่าอยู่ชวนพึงใจและมีทิวทัศน์ชวนอัศจรรย์ใจยิ่งพื้นดินนั้นได้รับพรจากรอยพระบาทของพระบาฮาอุลลาห์มีต้นไซปรัสจำนวนหนึ่งพระผู้ทรงความงามอันอุดมพรมักทรงนั่งเล่นใต้ร่มไม้นั้นพระองค์ทรงชี้ให้พระอับดุลบาฮาทราบถึงจุดที่ควรสร้างพระสถูปอันสมเกียรติเพื่อบรรจุพระบรมศพของพระบ๊อบ
ครานั้นพระอับดุลบาฮายังไม่มีกรรมสิทธิ์ในที่ดินผืนนั้นไม่รู้จักเจ้าของหรือผู้รับเหมาและไร้ซึ่งเงินทุนทั้งพระบรมศพของพระบ๊อบก็ยังอยู่เปอร์เซียพระองค์ได้ทรงเริ่มภารกิจอันยากยิ่งตามที่พระบาฮาอุลลาห์ทรงมอบหมายไว้ให้ลุล่วงเพียง1 ปีจากนั้นก่อนรุ่งสางวันที่29 พฤษภาคม ปี 1892 พระบาฮาอุลลาห์สิ้นพระชนม์หทัยของพระอับดุลบาฮาแตกสลายพระองค์บรรทมไม่ได้เลยถึง3 วัน 3 คืนเพราะความระทมและตรัสว่าการพรากจากได้เผาผลาญเราวันที่เคยสว่างไสวกลับมืดมิดดุจราตรีและเหล่าดอกกุหลาบแห่งวันวานบัดนี้กลายเป็นธุลีและซากปรักหักพังตะวันแห่งสัจธรรมพระผู้เป็นดวงประทีปแสนยิ่งใหญ่อัสดงเหนือขอบฟ้าของโลกเพื่อเสด็จขึ้นเปล่งรัศมีชั่วการอยู่เหนืออนันตภพพระอับดุลบาฮาทรงส่งสารไปยังเมืองอักคาแจ้งข่าวการสวรรคตของพระบาฮาอุลลาห์9 วันหลังสวรรคตมีการเปิดอ่านพระประสงค์และพินัยกรรมของพระบาฮาอุลลาห์ต่อชุมชนบาฮายศาลนี้พระบาฮาอุลลาห์ทรงสถาปนาพระปฏิญญาเพื่อรับประกันความสามัคคีของศาสนาและสาวกของพระองค์หลังการสวรรคตและสืบต่อไปพระองค์ทรงแต่งตั้งพระอับดุลบาฮาเป็นศูนย์กลางของพระปฏิญญานั้นดวงสุริยันของพระบาฮาอุลลาห์ที่ลับขอบฟ้าไม่ได้ตามมาด้วยราตรีมืดมิดแต่เป็นรัศมีของดวงตะวันที่สะท้อนจากจันทราแห่งพระปฏิญญาฉายส่องนำทางข้างหน้าสู่การบรรลุเป้าหมายสูงสุดของพระองค์นั่นคือการประสานมวลมนุษย์เป็นหนึ่งเดียวพระบาฮาอุลลาห์ทรงเปรียบพระอับดุลบาฮาดุจกิ่งไม้ที่แตกมาจากต้นไม้อันศักดิ์สิทธิ์ทรงเป็นกิ่งที่พระเจ้าทรงเชิดชูขึ้นสูงจนร่มเงาบารมีของพระองค์แผ่ขยายครอบคลุมมนุษยชาติเราบันดาลให้เจ้าเป็นที่พักพิงแก่มวลมนุษย์เป็นเกาะกำบังแก่ทุกชีวิตในสวรรค์และโลกขอพระเจ้าทรงปกป้องเพิ่มคุณค่าและค้ำจุนพวกเขาโดยอาศัยเจ้าเป็นสื่อขอพระองค์ทรงบันดาลใจเจ้าพระอับดุลบาฮาคือของขวัญล้ำค่าที่พระองค์ประทานแก่มนุษย์พระผู้ทรงเป็นแบบอย่างทรงแสดงธรรมของพระบิดาอย่างสมบูรณ์ทรงตรัสว่าสถานะของพระองค์คือสถานะแห่งการรับใช้พระชนชีพแห่งการรับใช้อย่างถ่อมตนสร้างแรงบันดาลใจให้คนที่อยากเติมชีวิตทางจิตวิญญาณให้สมบูรณ์ขึ้นมีเรื่องราวหลายคนหลายชุมชนที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสิ่งที่พระองค์แสดงไว้ว่าจะรับใช้ผู้อื่นอย่างไรจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆและสร้างความสามัคคีแก่มวลมนุษย์ได้อย่างไรผู้แสวงบุญหลากหลายพื้นที่ของเปอร์เซียและประเทศใกล้เคียงยังคงเดินทางมายังอักคาโดยมากเดินเท้าหลายร้อยกิโลเมตรผ่านดินแดนมากอันตรายพระอับดุลบาฮาทรงต้อนรับขับสู้ผู้แสวงบุญในทุกด้านจบจนบั้นปลายพระชนชีพพระองค์มักตรัสถึงความจงรักภักดีอย่างไม่เห็นแก่ตัวของพวกเขาการมาเยือนอย่างไม่ขาดสายของศาสนิกรวมถึงผู้แสวงบุญจากแดนอื่นได้กระชับสัมพันธ์พระอับดุลบาฮากับสาวกที่กระจายอยู่ทุกมุมโลกพระอับดุลบาฮาทรงปิติยิ่งเมื่อผู้แสวงบุญกลุ่มแรกจากตะวันตกมาถึงในปี 1898 เพราะไม่มีท่าเทียบเรือในเมืองไฮฟาลัวเกสซิงเกอร์บาฮาชาวอเมริกันต้องโหนตัวลงเรือแจววันหนึ่งพระองค์ขอให้ลัวช่วยไปดูแลชายท้องถิ่นที่นอนป่วยในเมืองคุก
ชายผู้ที่พระองค์ทรงเยี่ยมเยียนอยู่เป็นนิดด้วยหวังจะปรนนิบัติดั่งพระองค์ลัวรับคำสั่งอย่างตื่นเต้นแต่เมื่อเธอถึงบ้านเขาก็ต้องตะลึงกับสภาพของเขาและกลัวจะติดโรคร้ายลัวรีบวิ่งกลับไปหาพระองค์ผู้ทรงบอกอย่างหนักแน่นว่าหากเธอต้องการรับใช้พระเจ้าเธอต้องรับใช้เพื่อนมนุษย์ด้วยเพราะเราควรมองเห็นรูปจำลองและคุณลักษณะที่ถอดแบบมาจากพระเจ้าของทุกคนและทรงตรัสกับเธอว่าหากบ้านเขาสกปรกก็จงทำความสะอาดหากเขาหิวเธอควรป้อนอาหารเขาในอีกวาระหนึ่งพระองค์ทรงชี้ว่าความพยายามทุกประการหากทำเพราะต้องการรับใช้ผู้อื่นถือเป็นการอธิษฐานลัวรับใช้ชายป่วยคนนั้นดังที่พระอับดุลบาฮาทรงกระทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้งผู้แสวงบุญอีกคนโทมัสเบรกเวลรู้จักบาฮาครั้งแรกที่ปารีสภายใต้สภาวะอันลี้ลับงดงามในปี 1901 เขาจึงออกเดินทางไปเข้าเฝ้าพระอับดุลบาฮาแทบทันทีนับเป็นชายอังกฤษคนแรกที่ไปในฐานะผู้แสวงบุญโทมัสระบายความในใจกับพระองค์เขาสลดใจที่งานของเขาแสวงประโยชน์จากการใช้แรงงานเด็กพระอับดุลบาฮาทรงมองโทมัสอย่างเคร่งขรึมและสงบนิ่งแล้วตรัสว่าจงส่งโทรเลขขอลาออกเสียโทมัสลาออกในทันทีพระองค์พรรณนาถึงหนุ่มผู้นี้ว่าเป็นดวงประทีปในหมู่เทพยดาในสวรรค์ชั้นสูง1 ปีต่อมาโทมัสเสียชีวิตลงด้วยวัณโรคแม้ไม่ได้รับการแจ้งข่าวเป็นลายลักษณ์อักษรใดๆพระองค์ทรงทราบถึงการจากไปของโทมัสและทรงได้ขิดพระธรรมจารึกด้วยน้ำตาไหลนองโอ้เบรกเวลผู้เป็นที่รักของเราเราคิดถึงเจ้าอยู่ตลอดเวลาเราจะไม่มีวันลืมเลือนเจ้าด้วยความรักและเลื่อมใสพระอับดุลบาฮาที่เพิ่มขึ้นทั่วภูมิภาคแม้พระองค์จะยังทรงเป็นนักโทษพระองค์ได้รับอนุญาตให้เดินทางไปยังอัดัสซีเยที่พระบาฮาอุลลาทรงสั่งให้พระองค์ซื้อที่ดินไว้พื้นดินในอัดัสซีเยแม้จะอุดมสมบูรณ์แต่ยังเป็นที่รกร้างพระองค์ทรงช่วยชาวไร่ชาวสวนให้ปลูกพืชผลที่หลากหลายจนมีผลผลิตงอกงามทั้งส่งเสริมให้เกษตรกรพินิจสถานการณ์ด้วยมุมมองใหม่ว่าหากถูกโจรคุกคามก็จงผูกมิตรกับโจรเศรษฐศาสตร์ต้องเริ่มที่เกษตรกรพระองค์ทรงกล่าวไว้เพราะเกษตรกรคือผู้ริเริ่มลงมือกลุ่มแรกในสังคมมนุษย์และแนะให้เกษตรกรปันกำไรสร้างชุมชนที่ตั้งอยู่บนความเชื่อใจและอาทรต่อกันเหล่าเกษตรกรจึงเป็นที่นับหน้าถือตาในความมีน้ำใจความขยันและความเฉลียวฉลาดการทำงานหนักของชนกลุ่มน้อยที่เพียรตัดสินทุกเรื่องด้วยทำคำสอนของพระบาฮาอุลลาเปลี่ยนภูมิภาคนั้นสิ้นเชิงหลายปีต่อมาเมล็ดพืชที่ปลูกในอัดัสซีเยจะประทังชีวิตคนได้นับพันตั้งแต่รุ่งสางจนกลางดึกพระอับดุลบาฮาทรงชี้แนะอย่างลึกซึ้งหลายหัวข้อเรื่องอารยธรรมที่ก้าวหน้าทั้งทางจิตวิญญาณและวัตถุทรงให้กำลังใจชุมชนที่เพิ่งก่อตัวและชี้นำคนท้องที่หลายร้อยแห่งในตะวันออกและตะวันตกอย่างรักใคร่คำชี้แนะที่แต่ละคนได้รับซึ่งรวมถึงมุสตาฟารูมีผู้รักใคร่พระองค์อย่างหาที่สุดไม่ได้นำไปสู่ความเจริญของชุมชนบาฮายยุคเริ่มแรกในพม่าอินเดียสิงคโปร์อินโดนีเซียและมาเลเซียหมู่บ้านหนึ่งในพม่าที่ชื่อไดดานาการแสดงเมตตาอย่างเรียบง่ายของเขาต่อคนแปลกหน้าคนหนึ่งดึงดูดคน800คนสู่บาฮายไม่ช้าวิถีชีวิตใหม่ในชุมชนก็เกิดขึ้นเมื่อชุมชนนี้สร้างโรงเรียนแห่งแรกในไดดานาที่ตั้งชื่อว่าโรงเรียนของพระอับดุลบาฮาภายหลังพระองค์ทรงเรียกหมู่บ้านไดนาเนาอย่างรักใคร่ว่าหมู่บ้านของเรา
ผู้แสวงบุญจากตะวันออกมาเข้าเฝ้าพระองค์ณแดนศักดิ์สิทธิ์เพิ่มขึ้นและกลับบ้านเกิดพร้อมแรงบันดาลใจและความเข้าใจว่าจะรับใช้ชุมชนของตนอย่างไรพระองค์ทรงเปรียบเหล่าผู้แสวงบุญดุจจดหมายที่มีชีวิตซึ่งพระองค์ทรงส่งออกไปพร้อมกับพระลิขิตแบ่งปันความรู้แจ้งทางธรรมทำให้คำชี้แนะแผ่ทั่วเปอร์เซียและประเทศใกล้เคียงแม้พระอับดุลบาฮาทรงถูกเนรเทศแต่ความรักความห่วงใยที่ทรงมีต่อมาตุภูมินั้นชัดเจนจวบวาระสุดท้ายด้วยคำชี้แนะและกำลังใจจากพระองค์อย่างต่อเนื่องชุมชนบาฮายในเปอร์เซียนั้นรุดหน้าไปหลายแขนงตั้งแต่เกษตรกรรมสุขภาพการรู้หนังสือซึ่งล้วนแต่เป็นประโยชน์ต่อทุกคนในสังคมครั้งทรงหนุ่มพระองค์ได้รับมอบจากพระบาฮาอุลลาห์ให้ลิขิตบทความสำคัญถึงผู้ปกครองและชาวเปอร์เซียโดยไม่กำกับชื่อผู้เขียนโดยบอกแนวทางสมัยใหม่ที่สอดคล้องกับจุดประสงค์แท้จริงของศาสนาที่ตั้งอยู่บนหลักธรรมที่จำเป็นในการสร้างสังคมที่ยุติธรรมเจริญรุ่งเรืองและมีเอกภาพขึ้นใหม่อันเป็นสิ่งที่ศาสนิกชนในเปอร์เซียพยายามประยุกต์ใช้ในชีวิตพระองค์ทรงสนับสนุนให้ชุมชนบาฮายในเปอร์เซียจะตั้งโรงเรียนของตนซึ่งไม่นานก็มีโรงเรียนชายล้วนทาบิยัตในเตหะรานโรงเรียนนี้นับเป็นการนำร่องของอีกหลายโรงเรียนในภูมิภาคต่างๆของเปอร์เซียรวมถึงโรงเรียนหญิงล้วนด้วยพระองค์ทรงชี้นำมิตรจำนวนมากหนึ่งในนั้นคือเมียซาฮาซานอีอาดิบผู้พัฒนาสถาบันเรื่องชื่อเหล่านี้ซึ่งได้รับการยอมรับอย่างยาวนานว่าเป็นแนวหน้าของพัฒนาการด้านการศึกษาคำชี้นำสั่งสอนของพระองค์มีผลต่อการศึกษาและการยกระดับสตรีรุ่นต่อมาทั่วทั้งเปอร์เซียและทั่วทุกมุมโลกในปัจจุบันในการย้ำถึงความสำคัญของการศึกษาพระองค์ลิขิตว่าความจำเป็นขั้นแรกและเร่งด่วนที่สุดคือการส่งเสริมการศึกษาเป็นไปไม่ได้ที่ประเทศใดจะบรรลุถึงความเจริญรุ่งเรืองและสำฤทธิ์ผลนอกจากเรื่องพื้นฐานเร่งด่วนนี้จะได้รับการพัฒนาอีกคราหนึ่งพระองค์ตรัสว่าสิ่งสำคัญเหนืออื่นใดคือการศึกษาของเด็กหญิงเพราะวันหนึ่งพวกเธอจะเป็นมารดาและมารดาคือครูคนแรกของลูกพระอับดุลบาฮาทรงเตรียมการย้ายพระบรมศพพระบ๊อบผู้ทรงถูกประหารเมื่อเกือบ50 ปีก่อนมายังดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตามที่พระบาฮาอุลลาห์สั่งเสียไว้พระองค์ทรงดูแลการก่อสร้างพระสถูปด้วยพระองค์เองที่ซึ่งพระบรมศพจะถูกประดิษฐานไว้เป็นการถาวรครั้งหนึ่งพระองค์ตรัสว่าศิลาทุกก้อนของพระสถูปหินทุกก้อนบนถนนที่ทอดสู่อาคารนี้เราต้องเสียน้ำตาไม่รู้เท่าใดเพื่อสรรหาและบรรจงจัดให้เข้าที่แท้จริงแล้วหัวใจเราเปี่ยมด้วยความปิติอย่างใหญ่หลวงจนมิอาจบรรยายได้ด้วยรักและศรัทธาชุมชนพม่าแกะสลักโลงศพจากหินอ่อนทั้งก้อนซึ่งมีพลอยทับทิมเม็ดเล็กๆฝังอยู่ตามธรรมชาติและเตรียมส่งโลงนี้ไปแดนศักดิ์สิทธิ์เมื่อพระอับดุลบาฮาทรงพบกับผู้แสวงบุญจากตะวันตกกลุ่มหนึ่งพระองค์ทรงเห็นว่าขาดสมาชิกไป1 คนพระองค์ทรงพบโรเบิร์ตเทอร์เนอร์รออยู่ด้านนอกประตูโรเบิร์ตคุกเข่าทันทีที่เห็นพระอับดุลบาฮาพระองค์ทรงพยุงให้เขายืนขึ้นและสวมกอดเขาโรเบิร์ตเทอร์เนอร์บาฮายคนแรกที่เป็นชาวอเมริกันเชื้อสายแอฟริกันเกิดมาเป็นทาสแต่บัดนี้เป็นไทยแล้วก่อนหน้านี้โรเบิร์ตเขียนจดหมายถึงพระองค์พร้อมแนบรูปถ่ายของเขามาด้วยพระองค์ทรงตอบกลับว่าดูก่อนเจ้าผู้มีใจบริสุทธิ์มีวิญญาณอันไร้มนทินมีบุคลิกไม่มีใครเทียบ
มีใบหน้าอันผ่องแผ้วเจ้าเปรียบดังรูม่านตาที่มีสีเข้มหากแต่เป็นต้นกำเนิดแสงสว่างและเผยให้เห็นถึงโลกที่ไม่จีรังนี้ด้วยทรงตระหนักถึงการเหยียดผิวในอเมริกาพระองค์ทรงปวดใจอย่างยิ่งเพราะความเป็นหนึ่งเดียวกันคือแกนหลักของทุกคำสอนของพระบาฮาอุลลาห์พระบาฮาอุลลาห์ประกาศห้ามระบบทาสด้วยวจนะที่ชัดที่สุดว่ามิบังควรที่ผู้ที่เป็นทาสจะซื้อขายทาสรับใช้ของพระเจ้าอีกคนพระองค์ทรงบอกโรเบิร์ตว่าด้วยการคงความยึดมั่นในศาสนาเขาจะกลายเป็นประตูให้คนเชื้อชาติเดียวกับเขาทั้งหมดเข้าสู่อาณาจักรเบื้องบนในทุกวันพระองค์จะทรงทักทายคนยากจนแจกจ่ายเหรียญและเสื้อผ้าอย่างเอื้ออาทรเหล่าเด็กน้อยจะรายล้อมพระองค์เพื่อรับขนมหวานและฟังพระวจนะที่ให้กำลังใจและเปี่ยมเมตตาในบ้านของพระอับดุลบาฮามีของขวัญชิ้นพิเศษอยู่นั่นคือพระนัดดาท่านโชกีเมื่อครั้งที่เป็นเด็ก5 ขวบโชกีเอฟเฟนดีอ้อนวอนท่านตาให้ลิขิตจดหมายแก่ท่านโอ้โชกีของตาเจ้ากล่าวว่าเขียนเราก็ได้เขียนแล้วเวลานี้ไม่ใช่เวลาที่เจ้าจะมาอ่านเขียนแต่เป็นเวลาเจ้ากระโดดโลดเต้นและร้องสวดข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าดังนั้นจงท่องจำบทสวดของพระผู้ทรงความงามอันอุดมพรและสวดให้เราได้ยินเด็กน้อยตั้งใจท่องจำบทอธิษฐานของพระบาฮาอุลลาห์จำนวนหนึ่งและร้องสวดเสียงดังจนบิดามารดาของเขาขอร้องให้หยุดเขาตอบว่าพระอับดุลบาฮาทรงเขียนสั่งให้ผมสวดมนต์ให้พระองค์ได้ยินผมก็ทำเต็มที่ครับภายหลังพระองค์ทรงมอบหมายให้ท่านโชกีสืบสานพระปฏิญญาของพระบาฮาอุลลาห์เพื่อรับประกันว่าคำสั่งศักดิ์สิทธิ์ของการรวมเผ่าพันธุ์มนุษย์เป็นหนึ่งและการจัดการกิจต่างๆของศาสนาจะถูกพิทักษ์ไว้ในเปอร์เซียศาสนิกชนยังคงถูกกดขี่อย่างหนักหลายคนย้ายไปตั้งถิ่นฐานใหม่ที่อิสกาบัตในเติร์กเมนิสถานซึ่งบาฮายได้แผ่ขยายจากที่นี่ไปอีกหลายเมืองในเอเชียกลางและรัสเซียในปี 1902 ด้วยการชี้นำโดยพระองค์เพื่อสนองพระประสงค์พระบาฮาอุลลาห์ศาสนิกชนในอิสกาบัตสร้างสักการะสถานบาฮายแห่งแรกของโลกขึ้นพระองค์ทรงให้กำลังใจทุกขั้นตอนของการพัฒนาวัดนี้โดยมีท่านวาคิลุดดอรีอัฟนานลูกพี่ลูกน้องของพระบ๊อบดูแลการสร้างเองชุมชนนี้ยังได้สถาปนาอาคารอุปถัมภ์รอบวัดโรงเรียนโรงพยาบาลและมหาวิทยาลัยด้วยการชี้แนะของพระองค์ชุมชนนี้จึงรุ่งเรืองขึ้นควบคู่การพัฒนานี้พระองค์ยังทรงดูแลชุมชนบาฮายที่เพิ่มขึ้นทั่วคอเคซัสอย่างเอื้ออาทรที่ซึ่งได้รับจดหมายสื่อสารจากพระองค์อย่างไม่ขาดสายเรื่องพัฒนาการต่อเนื่องของชุมชนและการเข้ามีบทบาทในชีวิตของสังคมสักการะสถานเมืองอิสกาบัตได้ดลใจศาสนิกในอเมริกาเหนือเขียนคำร้องขออนุญาตสร้างวัดในตะวันตกพระองค์ทรงขอให้คอรีนทรูคุณแม่มากกิจที่มาเข้าเฝ้าดูแลการสร้างวัดนี้ไม่กี่วันต่อมามีชายเรื่องชื่อ3 ท่านจากชิคาโกมาถึงพระองค์ให้พวกเขาร่วมงานกับคอรีนโดยตรัสว่าเราได้ชี้แจงเธอครบถ้วนแล้วพระองค์ทรงมอบหมายให้สตรีรับผิดชอบงานสำคัญยิ่งของชุมชนคอรีนเริ่มจัดตั้งกลุ่มเอกภาพวัดบาฮายซึ่งพระองค์ทรงย้ำว่าต้องมีสตรีมาร่วมด้วยการก่อตั้งคณะกรรมการนี้นำไปสู่การสถาปนาธรรมสภาบาฮายแห่งอเมริกาและแคนาดาชุดแรกสืบต่อมาด้วยการชี้นำของพระองค์คอรีนดูแลการสร้างสักการะสถานแม่บทของตะวันตกพระอับดุลบาฮาทรงย้ำถึงความเสมอภาคของสตรีและบุรุษว่าสตรีจะเคียงบ่าเคียงไหล่กับบุรุษจนกว่าความเสมอภาคนี้จะได้รับการสถาปนาความก้าวหน้าและการบรรลุผลอย่างแท้จริงของมวลมนุษย์ย่อมไม่อาจทำให้เป็นจริงได้พระอับดุลบาฮาทรงเข้าเมืองคุกอักคาด้วยพระชนมายุ 24 พรรษาทรงผ่านความทุกข์ชวนสะพรึง
การสร้างข่าวลือของผู้ที่มุ่งร้ายรวมถึงคำขู่ปลิดชีพปี 1908 นักโทษการเมืองทางศาสนาทุกคนทั่วจักรวรรดิออตโตมันถูกปล่อยตัวบัดนี้จากนักโทษผู้ถูกเนรเทศกว่า 50 ปีพระองค์ทรงเป็นอิสระแล้วเมื่อพระสถูปของพระบ๊อบตั้งตระหง่านอยู่ณจุดที่ได้กำหนดไว้เมื่อหลายปีก่อนพระอับดุลบาฮาทรงบรรลุกิจศักดิ์สิทธิ์ในการประดิษฐานพระบรมศพของพระบ๊อบบนเขาคาเมลนับเป็นความสำเร็จครั้งใหญ่ในช่วงการปกครองของพระองค์ที่ดำเนินการตามที่พระบาฮาอุลลาห์ทรงสั่งไว้โลงหินอ่อนบรรจุพระบรมศพถูกลำเลียงลงใต้ดินอย่างลำบากยิ่งและช่วงพลบค่ำด้วยแสงตะเกียงดวงเดียวพระองค์ทรงวางหีบไม้บรรจุพระบรมศพอันศักดิ์สิทธิ์ลงด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เองท่านโชกีเอฟเฟนดีซึ่งตอนนั้นอายุ 13 ปีได้บรรยายภายหลังว่าพระอับดุลบาฮาทรงถอดพระมาลาโพกพระเศียรทิ้งทรงถอดรองพระบาทและเสื้อคลุมออกทรงโน้มลงไปเหนือโลงที่ยังเปิดอยู่พระเกศาสีเงินพริ้วไหวรอบพระเศียรและพระพักของพระองค์แปลงรูปลักษณ์และแจ่มจรัสทรงจรดหน้าผากลงบนขอบของหีบไม้และด้วยเสียงสะอื้นดังทรงกันแสงอย่างหนักจนทุกคนที่นั่นร่ำไห้ไปกับพระองค์ท่านโชกีเอฟเฟนดีกล่าวถึงสถูปของพระบ๊อบว่ามีอานุภาพเหนือจินตนาการและมีผลทางจิตวิญญาณยิ่งต่อการสร้างศูนย์กลางการบริหารศาสนาระดับโลกของพระบาฮาอุลลาห์ซึ่งปัจจุบันได้สถาปนาขึ้นบนเขาคาเมลมูนิเรขนุมภรรยาผู้เคียงข้างพระอับดุลบาฮาตลอดเวลาเนิ่นนานเป็นผู้ที่พระบาฮาอุลลาห์ทรงประสาทพรการสมรสให้เมื่อครั้งพระอับดุลบาฮายังทรงอยู่ที่อักคาเมื่อ 40 ปีก่อนความปิติที่ได้ร่วมชีวิตกับพระองค์ไม่อาจบรรยายออกมาเป็นถ้อยคำได้ความรักที่ไม่เสื่อมคลายพระเมตตาความร่าเริงอารมณ์ขันความเอาใจใส่ที่มีต่อทุกคนอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยพระองค์ทรงเป็นเลิศจนไม่อาจหาใครในโลกมาเทียบได้50 ปีที่ฉันและพระผู้เป็นที่รักอยู่ด้วยกันเราไม่เคยแยกจากกันเว้นแต่ช่วงที่พระองค์เสด็จเยือนอียิปต์ยุโรปและอเมริกาแม้ทรงอายุมากแต่ทรงมีกำลังวังชาอยู่พระองค์เสด็จขึ้นเรืออย่างเงียบๆไร้พิธีใดทรงเริ่มการเดินทาง3 ปีเพื่อประกาศต่อโลกว่ายุคแห่งการรวมมนุษย์เป็นหนึ่งตามพันธสัญญาได้มาถึงแล้วช่วงที่ทรงเดินทางพระองค์ทรงให้พระคณิษฐาผู้เป็นที่รักท่านบาฮิเยคานุมกุมบังเหียนศาสนาบาฮายไม่เคยมีสตรีในศาสนาใดเคยรับบทบาทนี้มาก่อนในอียิปต์นักวิชาการนักบวชนักหนังสือพิมพ์ต้อนรับพระอับดุลบาฮาอย่างกระตือรือร้นด้วยความสนใจเชคอาลียูซุฟบรรณาธิการหนังสือพิมพ์อาหรับอัลมูอัยยัดที่เคยต่อต้านชาวบาฮาอย่างรุนแรงได้เข้าเฝ้าพระองค์และบรรยายการพบกันไว้ว่าพระองค์ทรงรอบรู้ศาสนศาสตร์อย่างท่องแท้เป็นปรมาจารย์ประวัติศาสตร์อิสลามทรงอุทิศตนต่อหลักความเป็นเอกภาพของมวลมนุษย์คำสอนและการชี้แนะของพระองค์มุ่งเน้นที่การละวางอคติทั้งด้านศาสนาสีผิวความรักชาติเด็กชายนามอาลียัสดีรำลึกถึงการพบพระอับดุลบาฮาครั้งแรกในอียิปต์พระองค์ตัวตรงดังธนูทรงมองทุกคนยิ้มและกล่าวต้อนรับว่าคอชออมาดิดคอชออมาดิดขอต้อนรับขอต้อนรับเวลาพระอับดุลบาฮาทรงพูดกับผมเห็นดวงตาพระองค์เป็นสีฟ้ายิ้มแย้มและเปี่ยมด้วยความรักด้วยพระชนชีพพระจริยวัตรพระธรรมลิขิตและพระวจนะพระองค์ทรงท้าทายหลายสมมติฐานพื้นฐานของสังคม
ทรงคอยนำพามนุษย์ไปสู่ความสามัคคี เพื่อว่าความเขลาความยากไร้และการใช้กำลังจะหมดไปจากโลกพระองค์ทรงเดินทางไปยุโรปปาฐกถาณวัดเมืองกรุงลอนดอนต่อหน้าผู้ฟังจำนวนล้นหลามนับเป็นสุนทรพจน์ในที่ชุมนุมครั้งแรกที่มิได้จำกัดผู้โชคดีเพียงนิดโดยตรัสว่านี่คือวัฏจักรใหม่แห่งพลังมนุษย์ขอบฟ้าทุกแห่งทั่วโลกสว่างไสวขึ้นท่านทั้งหลายเป็นอิสระจากความเชื่องมงายแต่โบราณซึ่งครอบงำมนุษย์ไว้ในอวิชชาทำลายรากฐานของความเป็นมนุษย์โดยแท้ของขวัญจากพระเจ้าแด่ยุคแห่งการรู้แจ้งนี้คือความเข้าใจถึงเอกภาพของมนุษยชาติในยุโรปพระองค์เสด็จเยือนทั้งสวิตเซอร์แลนด์สกอตแลนด์เยอรมนีฮังการีและฝรั่งเศสที่ซึ่งทรงปราศัยกับคนหลายพันคนเรื่องการแสวงหาความจริงว่าทุกคนต่างถือตนว่าเป็นผู้พิทักษ์ความจริงเพียงผู้เดียวขณะที่ศาสนาอื่นล้วนมีความเชื่อผิดๆการจินตนาการไปเองว่าเราถูกส่วนคนอื่นผิดนั้นเป็นอุปสรรคใหญ่ยิ่งบนทางสู่ความสามัคคีและความสามัคคีนั้นจำเป็นหากจะเข้าถึงความจริงเพราะความจริงเป็นหนึ่งเดียวอีกฝั่งของแอตแลนติกในนิวยอร์กนักบวชชาวคริสต์ชื่อฮาร์วาร์ดโครบี้ไอส์กำลังสับสนกับความเชื่อและเป้าหมายชีวิตที่ผมจำได้ฤดูใบไม้ร่วงและฤดูหนาวปีนั้นเป็นช่วงหลายเดือนที่ผมไม่เป็นสุขผมไม่รู้ว่าจะมีความผิดหวังใดที่รันทดไปกว่าผู้ที่แสวงหาพระเจ้าแต่หาพบพระองค์ไม่เมื่อฮาวาร์ดทราบว่าพระอับดุลบาฮาจะเยือนอเมริกาเขาบอกเพื่อนคนหนึ่งว่าเขาอยากพบพระองค์ตามลำพังเพื่อค้นหาความจริงหลายสัปดาห์ต่อมาเขาก็สมหวังเรานั่งอยู่ตามลำพังเข่าชนเข่าตาจ้องตาพระองค์ทรงมองผมทรงมองเจาะถึงตัวผมรู้สึกราวกับไม่เคยมีใครมองทะลุผมแบบนี้มาก่อนพระองค์ทรงวางนิ้วหัวแม่มือทั้งสองใต้ตาเพื่อปาดน้ำตาจากหน้าผมพร้อมเตือนไม่ให้ผมร้องไห้ตรัสว่าคนเราต้องเป็นสุขเสมอแล้วทรงพระสวนด้วยเสียงกังวานใสเหมือนเด็กเราทั้งคู่นั่งเงียบสนิทนานอยู่เหมือนกันและผมก็สัมผัสถึงความสงบที่แท้จริงจากนั้นพระองค์ทรงดึงผมสู่อ้อมพระกรทรงสวมกอดแน่นจนกระดูกซี่โครงผมดังลั่นพระองค์จุมพิษแก้มสองข้างวางพระกรบนบ่าและเดินนำผมไปยังประตูแค่นั้นแหละที่เกิดขึ้นแต่ว่าตั้งแต่วันนั้นมาชีวิตก็ไม่เหมือนเดิมอีกเลยช่วงที่ทั้งสองพบกันพระอับดุลบาฮามักตรัสถึงพระคริสต์กับบาทหลวงท่านนี้ฮาวาร์ดกลายเป็นบาฮายผู้อุทิศตนโดยเขาบันทึกไว้ว่า 2,000 ปีนับแต่มีคำสอนพระคริสต์ได้ปรากฏพระผู้ซึ่งมีพระชนชีพและพระวจนะที่แสดงถึงแก่นแท้ของคำสอนเรื่องการมีไมตรีจิตต่อคนทุกคนในพระธรรมลิขิตช่วงที่เดินทางพระองค์ทรงประกาศธรรมมูลฐานที่จำเป็นแก่ผู้นำทางความคิดอย่างไม่เหน็ดเหนื่อยทรงพูดคุยกับคนแวดวงวิทยาศาสตร์เศรษฐศาสตร์และผู้สร้างความเป็นธรรมในสังคมนับไม่ถ้วนรวมถึงสมาคมแห่งชาติเพื่อความก้าวหน้าของคนผิวสีแม้ผู้คนจะสรรเสริญพระองค์ทรงกล่าวชัดเจนเสมอว่าต้นกำเนิดความคิดและการกระทำของพระองค์มาจากพระบาฮาอุลลาห์ช่วงต้นการเดินทางพระองค์ทรงพบกับลุยส์เกรกอรี
ทนายความชาวอเมริกันแอฟริกันที่เพิ่งหันมานับถือพระบาฮาอุลลาห์หลุยส์ประทับใจในพระองค์อย่างยิ่ง สำหรับผู้ที่ตระหนักแม้เพียงน้อยนิดว่าพระผู้ทรงเป็นผู้รับใช้พระเจ้าผู้นี้คือใครและทรงเป็นตัวแทนของพลังอำนาจใดนั้นการได้เข้าเฝ้าพระองค์ถือเป็นเกียรติเหนืออื่นใดในโลกพระองค์ทรงแนะนำหลุยส์ให้รู้จักบาฮายใหม่คนหนึ่งหญิงอังกฤษผู้รักอิสระนามลุยซาแมทธิวการแนะนำนี้นับเป็นพรหมลิขิตตามคำเชิญของหลุยส์พระองค์ทรงกล่าวสุนทรพจน์ต่อนักศึกษาอาจารย์และแขก 1,600 คนณมหาวิทยาลัยโฮเวิร์ดในวอชิงตันดีซีการปาฐกถาบ่ายนั้นเป็นครั้งแรกในอีกหลายครั้งของพระองค์ในอเมริกาที่ส่วนมากผู้ฟังเป็นคนผิวดำต่อมาในงานเลี้ยงอาหารกลางวันหลุยส์ถูกกันไม่ให้เข้าร่วมเนื่องจากสีผิวของเขาคุณเกรกอรี่อยู่ไหนพระองค์ทรงถามไปเชิญคุณเกรกอรี่มาพระองค์ทรงจัดการย้ายช้อนส้อมจานและแก้วเพื่อให้หลุยส์ได้นั่งข้างพระองค์ทรงนั่งลงประหนึ่งว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วเริ่มตรัสเรื่องความเป็นธรรมเรารู้ดีและยอมรับว่าความยุติธรรมนั้นถูกต้องแต่จำเป็นต้องมีเจตจำนงและการปฏิบัติเพื่อแสดงให้เห็นถึงความยุติธรรมเดือนกันยายนปี 1912 หลุยส์และหลุยซาแต่งงานกันพระอับดุลบาฮาทรงสนับสนุนและยินดีในการสมรสนี้ทรงลิขิตว่าความหลากหลายในครอบครัวมนุษย์ควรเป็นบ่อเกิดความรักและความปรองดองเช่นเดียวกับดนตรีที่ตัวโน้ตที่แตกต่างกันผสมผสานเข้าเป็นคอร์ดที่ไพเราะสมบูรณ์เมื่อพระองค์ถึงชิคาโกเพื่อวางศิลาฤกษ์ณที่สร้างวัดก็ทรงพบคอรีนทรูที่ใจสลายคืนก่อนนั้นเดวิสลูกชายเธอเสียชีวิตนับเป็นลูกคนที่5ที่คอรีนและสามีต้องสูญเสียก่อนวางศิลาฤกษ์บนสะพานที่อยู่ใกล้ๆพระองค์ทรงปลอบโยนคอรีนทรงเข้าใจที่เธอเศร้าโศกพระองค์เองก็เสียบุตรธิดาไป5 คนพระองค์ตรัสอย่างมั่นใจแก่ผู้ร่วมชุมนุมว่าวัดถูกสร้างแล้วและทรงรับสั่งว่าสักการสถานเป็นกลไกหนึ่งในการรวมมนุษย์ให้เป็นหนึ่งพระองค์ทรงเรียกคอรีนอย่างอ่อนโยนว่ามารดาของวัดนี้กว่า40 ปีที่ชุมชนนี้เสียสละอย่างแข็งขันสร้างวัดนี้จนเสร็จคอรีนเข้าร่วมพิธีเปิดพร้อมบุตรสาวตอนอายุ92 ปีในมอนทรีออลพระองค์ทรงเป็นแขกของเมย์และซัตเทอร์แลนด์แม็กซ์เวลล์ที่เมืองนี้พระองค์ทรงปาฐกถาหลายหัวข้อว่าด้วยเรื่องศิลปะพระองค์ตรัสว่าในยุคใหม่อันวิเศษนี้ศิลปะคือการบูชายิ่งเพียรสร้างศิลปะให้สมบูรณ์เท่าใดเจ้าก็ยิ่งเข้าใกล้พระเจ้าเท่านั้นซัตเทอร์แลนด์เป็นสถาปนิกและจิตรกรเรื่องชื่อต่อมาจะเป็นผู้ออกแบบโครงสร้างใหญ่ที่ครอบพระสถูปของพระบ๊อบแมรี่บุตรสาววัย2 ขวบของเมย์และซัตเทอร์แลนด์อยากเข้าใกล้พระองค์พระองค์เองก็เอ็นดูเธอและทรงระลึกถึงช่วงอันอ่อนโยนครั้งหนึ่งว่าวันนี้เราพักผ่อนอยู่และประตูก็เปิดออกเด็กหญิงตัวน้อยเข้ามาเอานิ้วเล็กๆของเธอเปิดหนังตาของเราขึ้นแล้วพูดว่าเทนเทนพับเดบานางสาวแมรี่แม็กซ์เวลล์ต่อมาได้สมรสกับท่านโชกีเอฟเฟนดิพระนัดดาการสมรสนี้เป็นสัญลักษณ์การรวมกันของตะวันออกและตะวันตกแมรี่ปฏิบัติตามอย่างพระองค์ท่องไปทุกแห่งเพื่อให้กำลังใจและรับใช้ผู้อื่นโดยเฉพาะผู้ที่อยู่ห่างไกลและทุรกันดาร
ขณะที่รถไฟแล่นออกจากมอนทรีออลพระองค์ทรงเห็นจิมลอฟตัวน้อยนั่งอยู่บนรั้วแม้เขายังเด็กจิมเชื่อเรื่องความเสมอภาคและสนใจเรื่องจิตวิญญาณยิ่งแต่ไม่รู้จะศึกษาจากไหนจิมทุกข์เพราะอคติความลำบากและการสูญเสียอยู่หลายปีจนเขาได้เห็นพระอับดุลบาฮาอีกครั้งนี้เห็นในรูปถ่ายโลกของเขาเปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงดวงตาเขาเห็นแจ้งจิมและภรรยาเมลบาเป็นชาวพื้นเมืองคู่แรกที่เป็นบาฮายในแคนาดาหลังจากที่ทรงเตือนและเร่งให้โลกสร้างสันติภาพพระองค์เสด็จกลับดินแดนศักดิ์สิทธิ์ปี 1913 สงครามโลกครั้งที่หนึ่งก็ปะทุดั่งที่พระองค์ทำนายการใช้กำลังและความอายุติธรรมสร้างความรวดร้าวแก่ดวงจิตพระองค์ยิ่งทรงอธิบายว่าอคติแห่งความรักชาติเกิดขึ้นเพราะอวิชชาด้วยเช่นกันทั้งที่ผิวโลกเป็นแผ่นดินถิ่นเดียวกันเมื่อสงครามปิดล้อมภูมิภาคนั้นเมล็ดพืชที่พระองค์ทรงขอให้เกษตรกรแห่งอานาซิเยปลูกเก็บไว้ถูกลำเลียงขึ้นหลังอูฐมายังอัคคาและไฮฟาสิ่งที่พระองค์ทำและมองการไกลไว้ได้ช่วยคนทุกหมู่เหล่านับไม่ถ้วนให้ไม่อดอยากพระองค์ทรงตอบผู้สื่อข่าวว่าสันติคือพระประสงค์และศาลของพระเจ้าเมื่อลิขิตถึงองค์การกลางเพื่อสันติภาพที่ยั่งยืนณกรุงเฮกพระองค์ทรงย้ำว่าสันติต้องมาจากการเปลี่ยนแปลงจิตสำนึกของมนุษย์อย่างลึกซึ้งและการอุทิศตนต่อสัจธรรมทรงแสดงให้เห็นว่าอุปสรรคใดต่อสันติสามารถขจัดได้ด้วยคำสอนของพระบาฮาอุลลาห์เมื่อตรัสถึงต้นเหตุของอคติและความแตกแยกก็ทรงอธิบายว่าหากศาสนาไม่สอดคล้องกับวิทยาศาสตร์ก็ถือเป็นความงมงายและอวิชชาเพราะพระเจ้าทรงประสาทเหตุผลแก่มนุษย์เพื่อให้เขารับรู้ถึงสัจธรรมแล้วช่วงสงครามพระองค์ทรงมีพลานามัยไม่สมบูรณ์ทรงอ่อนเพลียและทรงถูกตัดขาดการสื่อสารแทบทุกด้านกับชุมชนที่กำลังเติบโตในช่วงนี้พระองค์ลิขิตชุดธรรมสาร 14 ฉบับถึงอเมริกาเหนือเรียกว่าธรรมจารึกแห่งแผนงานสวรรค์แม้ทรงผ่านโปสการ์ดธรรมดาเนื่องด้วยข้อจำกัดยามสงครามธรรมเหล่านี้ก็ร้องให้โลกฟื้นฟูด้านจิตวิญญาณพระองค์ทรงขอให้ชุมชนบาฮายที่ยังเยาว์นี้ลุกขึ้นปฏิบัติกิจโดยตรัสว่าข้าพเจ้าอยากเดินทางไปภูมิภาคเหล่านี้และเป่าประกาศในเมืองหมู่บ้านภูเขาทะเลทรายและมหาสมุทรเผยแผ่คำสอนแห่งสวรรค์แต่อนิจจาข้าพเจ้าไม่อาจทำได้ข้าพเจ้ารู้สึกเศร้าเสียใจเหลือเกินขอพระผู้เป็นเจ้าทรงโปรดให้เจ้าได้ทำด้วยเถิดพระองค์ทรงพบกับมาธารูธนักข่าวสาวผู้สดใสระหว่างเดินทางปี 1912 เธอเล่าให้ฟังว่าเธอเป็นมะเร็งเธอวางศีรษะบนบ่าพระองค์ทรงให้กำลังใจว่าจงประกาศคำขานเรียกของอาณาจักรสวรรค์เจ้าจักประจักษ์ผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่และการเกื้อหนุนที่น่าอัศจรรย์มาธาลุกขึ้นกระทำตามที่พระอับดุลบาฮาทรงบอกทันทีทั้งหมู่บ้านที่เล็กที่สุดหรือพระราชวังโอโถงมาธาเคาะทุกประตูเผยแผ่สิ่งที่เธอถือว่าเป็นมณีล้ำค่าที่สุดที่โลกเคยได้รับนั่นคือศาลของพระบาฮาอุลลาห์เธอเดินทางรอบโลกถึง4 ครั้งในช่วงชีวิตที่เหลืออยู่แม้ว่าศาสนิกชนจำนวนหนึ่งหามรับธรรมจารึกแห่งแผนงานสวรรค์ของพระอับดุลบาฮาในทันทีจนศาสนาเผยแพร่ไปถึงแดนไกลอย่างออสเตรเลียบราซิลจีนแอฟริกาใต้แต่ความเพียรที่จะนำแสงแห่งพระธรรมไปให้ถึงทุกภูมิภาคของโลกเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปด้วยแผนงานของท่านโชกีเอฟเฟนดีและการรับช่วงการบริหารต่อมาโดยสภายุติธรรมแห่งสากลวิสัยทัศน์ของพระอับดุลบาฮาที่จะเผยแผ่บัญญัติของพระเจ้าไปทั่วทุกทวีปทุกภูมิภาคทุกประเทศทุกกลุ่มคนทุกเมืองและทุกหมู่บ้านได้ถูกดำเนินไปอย่างเป็นระบบหลายทศวรรษต่อมา
วิสัยทัศน์นี้ก็เกิดวีรกรรมอาถรรพ์เปี่ยมด้วยรักของคนนับไม่ถ้วนทั้งผู้เยาว์และอาวุโสที่บางครั้งเป็นวีรกรรมที่เหมือนอยู่เหนือวิสัยมนุษย์ทั่วไปพระอับดุลบาฮาลิขิตว่าพระบาฮาอุลลาห์ทรงวาดวงกลมแห่งความสามัคคีทรงสรรสร้างแม่แบบการประสานหลายชนชาติให้เป็นหนึ่งพระองค์ตรัสว่ายุคใหม่มาถึงแล้วและสรรพสิ่งถือกำเนิดใหม่มนุษยชาติเริ่มชีวิตใหม่ทุกสิ่งได้รับการสร้างขึ้นใหม่ความใหม่ทั้งปวงนี้ถือกำเนิดมาจากกรุณาธิคุณและพระเมตตาชวนพิศวงที่ประทานลงมาจากพระผู้เป็นนายสวรรค์ที่ชุบชีวิตโลกใหม่ด้วยเหตุนี้ผู้คนทั้งหลายจึงต้องละวางวิถีการคิดแบบเก่าเพื่อที่พวกเขาจะมุ่งทุกความสนใจสู่หลักการใหม่เหล่านี้เพราะนี่คือแสงสว่างของเวลานี้และจิตวิญญาณของยุคนี้โดยแท้พวกเขาคือเราคือพวกเขาพระอับดุลบาฮาทรงฟูมฟักศักยภาพทุกคนให้บรรลุความเป็นหนึ่งเดียวเป็นผลพวงจากแบบอย่างของพระองค์พระองค์ทรงย้ำว่าด้วยเจตนาที่บริสุทธิ์แรงจูงใจที่ไม่เห็นแก่ตัวความปรารถนาจะรับใช้มวลมนุษย์ความเสียสละและความเพียรสุดใจผู้คนทุกคนทุกแห่งสามารถสามัคคีเพื่อสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงทางจิตวิญญาณและการฟื้นฟูโลก100 ปีหลังจากพระองค์สวรรคตพระอับดุลบาฮาทรงให้ความมั่นใจแก่มวลมนุษย์ว่าจงจำไว้ว่าไม่ว่าเราจะอยู่บนโลกนี้หรือไม่เราจะอยู่เคียงข้างเจ้าเสมอเราพูดถึงเจ้าและระลึกถึงเจ้าอยู่ทุกเวลาและเราวิงวอนพระองค์ด้วยน้ำตาให้ทรงประทานพรทั้งหมดนี้แก่เจ้าให้หัวใจเจ้าเบิกบานให้วิญญาณเจ้าผาสุกและประทานความปิติยินดีแก่เจ้า